ผมเป็นกะเหรี่ยงนะครับที่เกิดในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรีครับเรียกหมู่บ้านพิธิราชนะครับอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติที่ดีมากๆครับแล้วเรามีลำห้วยนะครับอันอุดมสมบูรณ์ที่เราใช้ในการดำรงชีวิตเป็นเหมือนสายน้ำแห่งชีวิตของพวกเราครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยลำห้วยของเราก็ได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองแร่ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับทำให้ชาวบ้านนี่ครับต้องล้มเจ็บป่วยตายสัตว์เลี้ยงก็ตายนะครับแล้วเขาต้องต่อสู้ซึ่งการต่อสู้นี่แหละครับทำให้ผมเนี่ยได้แรงบันดาลใจจากการต่อสู้ของชาวบ้านนะครับลุกขึ้นมาต่อสู้แล้วก็หันมาสนใจประเด็นสิ่งแวดล้อมกว้างขึ้นเรื่อยๆครับจนกระทั่งผมได้ทำงานกับชาวบ้านหลายๆพื้นที่ในประเทศไทยเราได้แลกเปลี่ยนกับพวกเพื่อนๆอีกที่อื่นอีกหลายประเทศนะครับแล้วผมมองไปถึงจุดเริ่มต้นเลยครับว่าโลกของเราใบนี้ครับสร้างทรัพยากรมาบนโลกใบนี้ที่มีอายุมากกว่า 4,000 กว่าล้านปีแล้วนะครับซึ่งมนุษย์ชนเผ่าแรกของเราได้เกิดมา 200,000 กว่าปีนะครับที่ได้ใช้ทรัพยากรบนโลกใบนี้ขึ้นมานะครับซึ่งทรัพยากรเนี่ยครับมันก็จะหมดไปเรื่อยๆแต่ทางกลับกันนะครับมนุษย์ของเรานะครับจะโตขึ้นมาเรื่อยๆครับจาก 200,000 กว่าปีนะครับที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้ครับวิวัฒนาการของมนุษย์นะครับได้ถูกพัฒนามาเรื่อยๆครับแล้วก็จำนวนอัตราของประชากรนะครับก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจากที่แค่1 ล้านคนเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วปัจจุบันนะครับเห็นไหมครับ 7,700 ล้านคนแล้วนะครับซึ่งมันก็ถือว่าเยอะมากซึ่งอีกในอนาคตข้างหน้านะครับก็จะกลายเป็นประมาณ2,100 เนี่ยครับก็จะกลายเป็นเกือบ11 ล้านครับไปแล้วนะครับซึ่งเรามาดูอีกทีนะครับว่าจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นการแลกกับทรัพยากรที่ต้องลดลงไปเรื่อยๆเหมือนกันครับเพราะว่าทรัพยากรเนี่ยเขาไม่เพิ่มขึ้นตามจำนวนประชากรนะครับทีนี้ปัญหาต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับวิวัฒนาการของมนุษย์เนี่ยครับมันสร้างผลกระทบต่อโลกใบนี้เยอะแยะมากมายทั้งเรื่องมลพิษเรื่องหมอกควันเรื่องอะไรเดี๋ยวท่านอื่นจะได้พูดต่อไปนะครับแต่วันนี้ที่ผมมาพูดคือเรื่องของพลาสติกนะซึ่งเป็นขยะปัญหาใหญ่ของประเทศเรานะครับเป็นปัญหาใหญ่ของโลกเราที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับแล้วทีนี้มาดูกันนะว่าพลาสติกที่เราใช้ไปเนี่ยที่เราเจออยู่ทุกวันเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนแล้วมันจะไปสร้างผลกระทบอะไรต่อโลกใบนี้นะครับสิ่งแรกก็คือ1กลับมาที่ตัวเราแน่ๆครับกลับมาที่มนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยนะครับแล้วก็ที่2นะครับไปสู่สัตว์หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อาศัยร่วมโลกใบนี้หายใจร่วมกับเราอยู่นะครับทุกคนลองมองไปที่สายตาของพวกเขาเลยครับว่าน่าสงสารแค่ไหนลองเอาสายตาจ้องสายตาแล้วเอาหัวใจของเรานึกถึงความรู้สึกของพวกเขาว่าทำไมเขาถึงมีน้ำตาทำไมเขาถึงมีรอยแผลครับลองเอาหัวใจสัมผัสดูเถอะว่าเขาทรมานแค่ไหนครับนั่นคือมาจากกลิ่นมนุษย์นั่นมาจากการพัฒนาของเราที่ต้องแลกกับการสูญเสียทรัพยากรและคือสิ่งนี้ให้กับสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกร่วมกับเรานะครับเราไม่อยากเห็นภาพแบบนี้แน่ๆครับและอีกไม่กี่ปีข้างหน้านักวิชาการนะครับหลายๆแขนงก็ออกมาบอกนะครับว่าอีกไม่กี่เมืองนะครับในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือว่าจาการ์ตาเองนะครับจะต้องโดนน้ำท่วมแน่ๆครับอีกไม่กี่ปีนะครับเพราะตอนนี้จาการ์ตาก็ประกาศย้ายเมืองหลวงไปแล้วนะครับทีนี้มาดูกันว่าประเทศไหนบ้างครับที่ผลิตพลาสติกเยอะที่สุดในโลกครับแน่นอนคงไม่พ้น2ประเทศมหาอำนาจนี้แน่ๆครับจีนกับอเมริกาครับซึ่งไทยก็ไม่ตกเทรนด์นะครับเราก็ยังติดอยู่ในอันดับที่6นะครับซึ่งอันนี้เราสถิติของปี 2010 มาให้ดูกันนะครับทีนี้มันอาจจะดูไกลไปถ้าใกล้ขึ้นมาอีกหน่อยก็คือว่าแล้วสิ่งที่เราจะได้เห็นในชีวิตประจำวันเนี่ยผมเอามา5 อันดับนะครับแบรนด์หรือว่าผลิตภัณฑ์โรงงานบริษัทที่ผลิตจำนวนขยะพลาสติกทิ้งไว้บนโลกนี้เยอะที่สุดนะครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่ามีทั้ง Dutch Mill CP Group โอสถสภาเสริมสุขแล้วก็เครือสหพัฒน์เนี่ยที่คิดว่าทุกคนน่าจะผ่านนะครับส่วนของต่างชาติที่ไม่ต้องพูดถึงครับผมคิดว่าทุกคนในที่นี้ได้ดื่มโค้กได้ดื่มเป๊ปซี่การเป็นเรื่องปกตินะครับยาคูลยูนิเลเวอร์นะครับซึ่งเราต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับเนาะเนสเล่ด้วยก็เหมือนกันว่านี่คืออยากให้เห็นภาพเพราะว่าทุกวันนี้ที่เรากำลังปฏิบัติชีวิตกันอยู่ที่เรากำลังดำเนินชีวิตกันอยู่เนี่ยเรากำลังดำเนินชีวิตที่ต้องพึ่งพาอาศัยของเหล่านี้อยู่แต่ว่าเราต้องคิดถึง
สิ่งแวดล้อมด้วยเราต้องคิดถึงความสมดุลของชีวิตในการดำเนินชีวิตของเราไปด้วยเนาะดังนั้นวันนี้เราเห็นแล้วว่าบริษัทเหล่านี้แบรนด์เหล่านี้เขากำลังสร้างขยะทั่วโลกให้กับพวกเราอยู่เนาะทีนี้ในมหาสมุทรนี่อยากจะบอกว่าประมาณ 1.6 ล้านกิโลเมตรครับคือจำนวนของกองขยะที่เป็นแพขยะที่ลอยอยู่ในกลางมหาสมุทรนะครับซึ่งความใหญ่ขนาดนี้ครับถ้าเทียบกับประเทศก็คือเท่าประเทศรัสเซียเลยนะครับซึ่งประเทศรัสเซียเนี่ยครับเท่าที่ทุกคนรู้คือเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมครับใช่ครับประเทศรัสเซียใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็จำนวนพลาสติกถ้านับต่อชิ้นนี่ประมาณ 1.8 ล้านชิ้นเลยนะครับอันนี้เป็นแล้วก็ถ้าเทียบกับจำนวนต่อประชากรเนี่ยประมาณ223ชิ้นต่อคนนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากที่เรากำลังแบกพลาสติกอยู่เนี่ยครับแล้วก็นักวิจัยเชื่อว่าอีกประมาณที่มันแบบบียอนไปเลยคือยังลอยอยู่อีกหลายที่ในมหาสมุทรอีกประมาณ 80,000 ตันนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าอัตราการใช้กับอัตราการย่อยสลายเนี่ยมันบาลานซ์กันไหมมันจะสมดุลกันได้ยังไงเอาง่ายๆเรื่องจากทิชชู่ที่เราใช้ทุกวันเนี่ยครับใช้เช็ดหน้าเช็ดมือเช็ดปากเนี่ยครับเราใช้อยู่แค่ไม่กี่วิครับแต่มันใช้เวลาย่อยสลายตั้ง4 สัปดาห์อันนี้อย่างเล็กครับต้องไปดูอันต่อไปที่เราเห็นบนหน้าจอเนี่ยครับขวดนมที่เราดื่มอยู่ทุกวันผลไม้กล่องผลไม้บุหรี่กระป๋องโค้กเป๊ปซี่อะไรก็แล้วแต่ทั้งหลายเนี่ยครับดูครับแค่บุหรี่เนี่ยก้นของมันที่เราดูดไปเสร็จเนี่ยครับกว่ามันจะย่อยสลายได้ใน2-10 ปีเลยนะครับกระป๋องก็เหมือนกันนะครับ80-100 ปีขวดน้ำพลาสติกวันนี้ใครพกขวดน้ำพลาสติกมาบ้างครับตอนนี้น่าจะมีอยู่บ้างคิดว่าอยากจะบอกว่าขวดน้ำพลาสติกกับถุงพลาสติกเนี่ยครับถูกคิดค้นมาเมื่อ150 กว่าปีที่แล้วนะครับ500 ปีมันถึงจะย่อยสลายแสดงว่า150 ปีแล้วที่ถูกพลาสติกชิ้นแรกที่ถูกค้นพบเนี่ยยังไม่ย่อยสลายไปจากโลกของเราเลยนะครับเราอาจจะบอกว่ามันก็แค่ชิ้นเดียวไม่มีผลกระทบหรอกมั้งแต่แค่ชิ้นเดียวนะคุณรู้ครับทุก1 นาทีเนี่ยครับจำนวนพลาสติกนะครับขวดน้ำพลาสติกเนี่ยถูกซื้อไปจำนวน1 ล้านกระปุก1 ล้านขวดทุก1 นาทีทั่วโลกนะครับแล้วก็อีก 2,500 ในปีพ.ศ. 2,500 จำนวนพลาสติกเนี่ยจะเยอะกว่าปลาในมหาสมุทรด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตเราอาจจะอยู่กับพลาสติกตลอดไปนะครับดังนั้นพลาสติกที่อยู่ในมือของคุณวันนี้นะครับ 79% นะครับมันจะต้องตกไปอยู่บนโลกใบนี้กลายเป็นขยะที่จะอยู่คุณตลอดไปนะครับดังนั้นพอได้แล้วครับพลาสติกเราหาพื้นที่ให้กับต้นไม้ดีกว่าเนาะแล้วเราจะเริ่มใช้โฟมหรือว่าเลี่ยงพลาสติกได้ยังไงครับง่ายๆอันนี้ผมโชว์ตัวอย่างจากชีวิตประจำวันผมที่ผมพกทุกวันเนี่ยครับเนี่ยดูจากหน้าจอที่ผมพกผมว่ามันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรเลยผมถือเนี่ยครับกระปุกน้ำถือหลอดถือช้อนอะไรเวลาออกไปข้างนอกนะครับผมไม่ใช้เลยครับถุงผ้าเนี่ยผมถือไปตลอดนะครับปิ่นโตถ้ามันต้องไปซื้อของที่ตลาดหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่ภาระที่หนักสำหรับผมที่จะใช้มันง่ายๆผมจะใช้อะไรที่มันยั่งยืนขึ้นหนึ่งเลยครับใช้ให้นานเท่าที่จะนานได้เสื้อผ้ารองเท้าหมวกเครื่องสำอางเครื่องแต่งกายทุกอย่างใช้ให้มันนานขึ้นใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการน้อยที่สุดแล้วก็สนับสนุนสินค้าที่รักโลกนะครับคือใช้เท่าที่จำเป็นอย่างเช่นตัวนี้ครับใช้แค่มีครับเพราะเราไม่มีคู่เพราะเรามาตัวคนเดียวเรานั่งกันคนเดียวโอเคครับแล้วก็อยากจะบอกว่าผมเนี่ยครับก็เป็นเพียงคนหนึ่งที่เติบโตมาท่ามกลางมรดกทางทรัพยากรธรรมชาตินะที่บรรพบุรุษนะครับสืบทอดไว้ให้ภาระหน้าที่ของผมในวันนี้ก็คือการปกป้องแล้วก็รักษาไว้เพื่อส่งต่อให้คนรุ่นต่อไปในอนาคตนะครับก็ต้องขอบคุณน้องๆแล้วก็เพื่อนๆผู้เกียรติทุกคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าในวันนี้และในอนาคตขอบคุณมากครับ